สวัสดีครับวันนี้ Osuke Channel จะมาขอนำเสนอวิธีสอนการปั้นน้องถุงหรือ X Boy จากเกม Identity V นะครับจะเป็นยังไงติดตามได้เลยเริ่มด้วยการปั้นน้องถุงแบบคร่าวๆออกมาดูก่อนนะครับเพื่อให้เข้าใจสัดส่วนก่อนนะจากนั้นเราก็ขึ้นโครงด้วยฟลอยด์นะครับขยำให้เป็นก้อนเลยแล้วเอาไปทาบกับแบบที่เราปริ้นมาบีบให้ได้รูปทรงตามที่ต้องการนะครับแล้วก็เอาดินโพลิเมอร์ของเราเนี่ยห่อหัวน้องถุงไว้เลยแล้วก็เกลี่ยให้เป็นรูปทรงตามที่เราต้องการต่อมานะครับเรามาทำรอยยับของเสื้อผ้าโดยการที่ปั้นดินเป็นเส้นๆนะและจากนั้นเราก็เอาเครื่องมือปั้นของเราเนี่ยเกลี่ยไปให้เกิดรูปทรงเป็นรอยนูนตามที่แบบเหมือนโดนเชือกรัดที่คออาจจะใช้เครื่องมือซิลิโคนในการเกลี่ยเพื่อให้เรียบด้วยนะครับผมใช้เครื่องมือแบนๆนะครับปาดให้รอบหัวเลยเพื่อให้เป็นปาดจากนั้นเราตัดดินโพลิเมอร์เป็นสามเหลี่ยมนะแปะเพื่อให้เป็นเหมือนซี่ฟันที่น้องถุงมีครับและเกลี่ยดินให้เข้ากันพอเราได้ปากที่ต้องการแล้วเราก็ใช้เครื่องมือหัวแหลมนะครับจิ้มลงไปเพื่อให้เป็นเหมือนรูรอยเชือกที่ปากน้องถุงนะจากนั้นใช้โพลิเมอร์ซอฟท์เทนเนอร์นะครับทาไปบนผิวดินเพื่อทำให้ผิวหน้าดินเรียบนะผมเลือกใช้ผ้าไนล่อนนะครับเพื่อจะสร้างเท็กเจอร์กระสอบให้กับหัวของน้องถุงนะโดยการกดลงไปให้ทั่วบริเวณนะครับขึ้นโครงน้องถุงด้วยลวดอลูมิเนียมนะครับจากรูปที่เราปริ้นมาก็ดัดลวดตามไปเลยแล้วโปะดินโพลิเมอร์ให้ทั่วตัวให้เป็นโครงคร่าวๆของน้องถุงก่อนพอได้รูปทรงตามที่ต้องการแล้วเราก็เอาปืนเป่าลมร้อนครับเป่าสักระยะหนึ่งให้หน้าดินพอแข็งตัวและนำดินโพลิเมอร์มาแปะซ้ำอีกรอบให้เป็นร่างกายของน้องถุงนะครับแต่ว่าคราวนี้เราจะไม่ปั้นกล้ามเนื้อแล้วเพราะว่าน้องถุงตัวค่อนข้างผอมบางเนอะเราก็จะทำเป็นในชุดเสื้อแขนยาวของเขาก่อนเลยเราก็ค่อยๆโปะดินไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็สร้างรอยยับบนเสื้อผ้านะครับใช้เครื่องมือปั้นที่เรามีนะก็ค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะฮะส่วนดินที่แข็งแล้วผมใช้โพลิเมอร์ซอฟท์เทนเนอร์นะครับในการทาแล้วค่อยแปะดินที่ยังไม่ได้อบเข้าไปเพื่อให้ดินโพลิเมอร์ยึดติดกับพื้นผิวของดินที่อบแล้วได้ง่ายขึ้นนะจากนั้นก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดด้วยเครื่องมือปั้นนะครับทำเป็นกางเกงสร้างรอยยับด้วยการที่ปั้นดินเป็นเส้นแล้วก็แปะจากนั้นเอาเครื่องมือค่อยๆเกลี่ยให้มันเป็นขอบเป็นสันนะครับตามที่เราดีไซน์เอาไว้เลยแล้วก็รีดดินโพลิเมอร์ให้เป็นแผ่นนะแล้วเอาเครื่องมือตัดพิซซ่าทำให้ขอบมันตรงจากนั้นผมก็เอามาทำเป็นในส่วนของเสื้อกั๊กของน้องถุงนะครับทาบไว้บนตัวเลยแล้วก็ตัดให้เป็นรูปทรงเสื้อกั๊กของน้องเลยแต่ว่าต้องเบามือหน่อยนะเดี๋ยวมันจะทะลุไปโดนดินด้านหลังนะครับเตือนแล้วนะในส่วนที่เป็นรอยต่อนะครับเราก็เอามือรูดเก็บไปเลยก็ได้ดีเทลเล็กๆน้อยๆอย่างกระเป๋าก็ตัดดินให้เป็นรูปนะครับแล้วก็เอาไปแปะจากนั้นก็เอาเครื่องมือกดเข้าไปให้เป็นเหมือนรอยตะเข็บในส่วนของสายเอี้ยมนะเราก็เอาดินโพลิเมอร์ที่เรารีดเมื่อกี้แหละตัดให้เป็นเส้นแล้วก็แปะเข้าไปเลยไม่ยากนะครับอันนี้จากนั้นก็เอามือเกลี่ยเหมือนเดิมครับให้เรียบและอันนี้ก็เป็นขอบกางเกงนะก็ทำวิธีเดิมเช่นกันนะครับเรื่องรอยต่อของดินนะครับก็มีข้อควรระวังนิดเดียวก็คือเราก็ต้องมือเบากับมันหน่อยไม่งั้นจะเสียรายละเอียดของงานได้จากนั้นเราก็ทาโพลิเมอร์ซอฟท์เทนเนอร์แล้วเอางานไปอบในครั้งแรกนะครับลวดเบอร์เล็กนะครับในการทำนิ้วตัดให้ครบจำนวนนะครับจากนั้นก็นำมาผูกด้วยด้ายแล้วทาด้วยกาวตราช้างนะเพื่อสร้างความยึดติดให้มันแข็งแกร่งขึ้นจากที่กาวแห้งแล้วนะครับเราก็เอาดินโพลิเมอร์พ
พอกแค่เพื่อให้เป็นโครงเท่านั้นแล้วก็เอาไปอบก่อน1รอบนะจากนั้นเราก็เอาโพลิเมอร์ซอฟต์เทนเนอร์เนี่ยทาไปในส่วนที่มันแข็งแล้วก็ค่อยๆเอาเศษดินแปะค่อยๆแปะให้มันออกมาเป็นนิ้วพอได้เป็นอุ้งมือเสร็จเราก็เอาไปต่อกับตัวแขนของหุ่นที่เราปั้นไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วเราก็จัดทรงท่าโพสของมือให้สวยงามตามที่เราพอใจนะครับจากนั้นเราก็เอาดินโพลิเมอร์เนี่ยรีดเป็นแผ่นแล้วก็มาหุ้มไว้ในส่วนที่เป็นรวดนะครับแล้วก็ค่อยๆบีบตัดแล้วก็เก็บรายละเอียดเกลี่ยแล้วก็เติมมัดกล้ามเนื้อเข้าไปให้กับแขนให้ดูเป็นชิ้นงานที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับเพื่อนๆลองเปิดภาพ Anatomy กล้ามเนื้อประกอบไปด้วยนะครับจะได้ทำงานง่ายขึ้นในส่วนของเท้านะผมก็เอาลวดเบอร์เล็กนี่แหละทำให้เป็นโครงเท้าก่อนบิดเกลียวนะครับให้มันแน่นหนาจากนั้นเราก็นำดินโพลิเมอร์เนี่ยพอกเข้าไปเหมือนเดิมต้องเบามือหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เอาฟลอยด์มาเป็นแกนและดินมันจะแอบดิ้นนิดนึงอันนี้เราก็เบามือหน่อยแล้วก็ค่อยๆแปะไปเรื่อยๆอย่างใจเย็นนะครับอย่าใจร้อนเชียวในพาร์ทของเท้านะครับจะว่าง่ายก็ไม่ง่ายยากก็ไม่ยากนะครับอันนี้มันต้องขึ้นอยู่กับหลักสังเกตของเพื่อนๆแล้วตอนนี้เราก็ค่อยๆแปะดินแล้วก็ดูรูปประกอบเท้าไปด้วยนะอย่างงานเนี้ยผมก็ถ่ายรูปเท้าตัวเองแล้วก็โพสต์ให้เป็นท่าของน้องถุงอ่ะแล้วผมก็ค่อยๆปั้นตามไปทีละส่วนนะลองทำดูไม่ยากการทำ texture ไม้นะครับก็ไม่ยากก็เอาเครื่องมือที่เป็นแปรงลวดนะครับขีดเพื่อสร้างรอยไม้ก่อนปุ๊บจากนั้นเราก็เอาเศษดินโพลิเมอร์ที่เหลือเนี่ยใส่ไปในถ้วยแล้วหยดโพลิเมอร์ซอฟต์เทนเนอร์ไปประมาณหนึ่งแล้วคนจนกว่ามันจะเป็นครีมนะพอเราได้เป็นครีมจากที่เห็นในคลิปแล้วเราก็ควักเอามาแปะกับตัวงานแปะไปเลยไม่ต้องทานะให้มันเป็นรอยนูนๆตะปุ่มตะป่ำนั่นแหละเราจะได้เท็กเจอร์ไม้ที่สมบูรณ์ครับจากนั้นเราก็เอางานไปอบก็เป็นอันเสร็จพิธีทำเท็กเจอร์ไม้นะจ๊ะเทคนิคในการทำเชือกนะครับก็ปั้นเส้นโพลิเมอร์ขึ้นมา2เส้นแล้วก็ทำการบิดเกลียวมันเข้าไปนั่นแหละแค่นั้นก็ได้เชือกที่เราต้องการแล้วจากนั้นเราก็เอาเสียบเข้าไปในรูที่เราเจาะไว้ตั้งแต่ทีแรกก็ค่อยๆอัดเข้าไปให้มันเต็มรูที่เราเจาะไว้และการใช้เครื่องมือซิลิโคนนะครับจะทำให้ง่ายต่อการจิ้มดินเข้าไปในรูเลยนะไม่ยากอย่างที่คิดนะครับเทคนิคทำผ้าคลุมให้พริ้วนะเราก็ทำการจัดทรงผ้าคลุมตามรูปทรงที่ต้องการและเอาปืนเป่าลมร้อนเป่าให้พอผ้าอยู่ทรงนะครับพออยู่ทรงเสร็จปุ๊บเราก็เอาเข้าไปอบเพื่อให้มันแข็งแล้วใช้เครื่องเจียนะเจียไปตามปลายผ้าให้มันเป็นรอยขาดตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมในส่วนของขวานนะครับเราก็รีดดินโพลิเมอร์ให้เป็นแผ่นแล้วเราก็กรีดคัตเตอร์ไปในตามรอยของขวานนะครับที่เราออกแบบเอาไว้ไปอบให้สุกและแข็งเลยนะครับหลังจากที่เราอบดินจนสุกเรียบร้อยแล้วเราก็เอาขวานเนี่ยมาขัดด้วยกระดาษทรายในส่วนของสันขวานนะเพื่อนๆจะเห็นว่ามันคมใช่ไหมผมเอากระดาษทรายเบอร์80ขัดก่อนให้มันเฉียงพอมันเฉียงเสร็จปุ๊บมาเก็บรายละเอียดด้วยกระดาษทรายที่ละเอียดหลังจากนั้นเราก็เอาโพลิเมอร์ซอฟต์เทนเนอร์นะครับทาไปในส่วนที่เราจะเอาผ้ามาพันแล้วก็เอาดินโพลิเมอร์ที่รีดเป็นเส้นมาพันให้รอบเลยเป็นผ้าที่ไว้พันขวานแล้วเราก็ใช้เครื่องมือปั้นนะครับในส่วนของด้ามกดแล้วคลึงเพื่อที่จะทำให้เกิดร่องรอยเหมือนแบบผ้าไนล่อนอะไรอย่างนี้เนาะแล้วเราก็เอางานทั้งหมดเนี่ยไปอบอีก1รอบเพื่อให้เชือกมันแข็งตัวเราจะมาทำในส่วนของฐานกันแล้วนะตอนนี้ผมกำลังทำในส่วนของต้นสุขติผมก็เจาะฐานแล้วก็เอาลวดขึ้นเป็นรูปต้นไม้เป็นต้นสุขติใช่ไหมแล้วก็เอาฟลอยด์ค่อยๆห่อให้มันเป็นเชฟของต้นสุขติที่ผมออกแบบขึ้นมาเองแล้วกันนะจะเห็นตามในรูปนะครับ
แล้วผมก็จะใช้ดินอีพ็อกซี่นะครับมาทำในส่วนของฐานเพราะว่าอีพ็อกซี่มันมีคุณสมบัติของการที่สามารถแห้งเองได้แล้วมีความแข็งแกร่งสูงนะครับเทคนิคการที่ทำให้อีพ็อกซี่ไม่ติดนิ้วนะครับก็คือเราขยันเอานิ้วจิ้มวัสลีนแล้วก็ปั้นงานไปเรื่อยๆครับจะทำให้อีพ็อกซี่ไม่ติดนิ้วนะในส่วน texture ของต้นสุขตินะครับผมก็จะใช้ฟลอยด์ที่เป็นก้อนนี่แหละกดไปให้ทั่วตัวงานจากนั้นเราก็ปล่อยให้งานแห้งแล้วก็ทำการลงสีเลยครับผมงานที่เสร็จเรียบร้อยจะเป็นยังไงไปรับชมกันได้เลยเป็นยังไงกันบ้างครับถูกใจกันหรือเปล่าสำหรับคลิปสอนปั้นน้องถุงนะมีคำถามอะไรสามารถสอบถามไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับถ้าถูกใจคอนเทนต์ของผมช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเร็วๆนี้ขอบคุณครับ